เที่ยวตลาดลงแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคนที่เข้ามาดูก็คงได้ดูตลาดลงในแบบที่ผมทำคลิปให้ดูกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ถามคนแม่กลองจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่ารถไฟจะออกที่แม่กลองประมาณไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็จะกลับมาจากมหาชัยเนี่ยก็ประมาณ9 โมงนะครับมีวันละ2รอบนี่แหละนะฮะแล้วทีนี้เสร็จวันนี้ถามว่าตื่นเช้าไหมตื่นเช้าครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันไหว้ตรุษจีนแล้วเสียงประทัดทั้งเมืองเลยนะครับเลยทำให้ตื่นเช้าแต่ว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะไปทำคลิปที่ตลาดลงเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวคืนนี้กลับไปเตรียมตัวก่อนนะครับก็เตรียมตัวได้ก็จะไปทำคลิปที่ตลาดลงนะฮะให้ได้ดูกันเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามงานกันด้วยนะครับแนวน้องใหม่ในการทำคลิปลง YouTube ขอฝากยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไปด้วยครับขอขอบคุณท่านที่เข้ามาดูในช่องชาแนลนะครับชาแนลผมยังเขียนผิดอยู่นะยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับอีก3 เดือนถึงจะเปลี่ยนได้นะฮะเดี๋ยวว่ากันให้อภัยด้วยเพราะว่าภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ว่าได้เป็นคนเมืองนอกเมืองหน้าคือเขาภาษาอังกฤษว่าที่ได้เขียนได้อ่านออกได้ดีขนาดนะครับนะจะได้ครับขอขอบคุณคนที่เขามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับฝากกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวเราเจอกันที่ตลาดลงตอนเช้าจะเป็นรถไฟขบวนที่ผ่านตลาดล่มหุบนะฮะตอนนี้กำลังตั้งขบวนอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังตั้งขบวนอยู่ภายในบรรยากาศตลาดเนี่ยกำลังคึกคักกันอยู่เลยทีเดียวเดี๋ยวผมมาดูเรื่องต้นขบวนแล้วมันมืดหน่อยก็เลยนั่งไปเรื่อยนะครับตอนนี้รถไฟตั้งขบวนอยู่อันนี้เป็นท้ายขบวนนะครับฝั่งตรงหน้าผมมองไปจะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับไปสถานีแม่กลองก็คือไปนะครับจะเป็นออกกันที่มหาชัยก็บอกว่ารถไฟจะวิ่งเข้ามหาชัยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับฝั่งนี้ด้านหน้าที่ผมเดินไปนั้นจะเป็นตลาดก็จะมาถ่ายกันนิดนึงคือมันทำคลิปแบบนี้เยอะนั่นแหละแต่ว่าผมก็อยากทำอีกนะเพราะว่าในก็มาถึงแม่กลองเขาบอกว่าจะมาถ่ายให้ดูกันก็ต้องมาถ่ายให้ดูตอนนี้เสียงรถไฟดังมากเลยครับเพราะว่ามาแถวห้องเครื่องนะเพราะว่ารถไฟแต่ละคันเนี่ยเขาจะมีเครื่องของใครของมันนะครับจริงๆที่เราเรียกว่าโบกี้เนี่ยภาษารถไฟก็เรียกว่าคันนะครับโบกี้ที่1เขาเรียกว่าคันที่1โบกี้ที่2เขาเรียกว่าคันที่2โบกี้ที่3เขาเรียกว่าคันที่3เดี๋ยวรออีกสักครู่นึงตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่านะเขาบอกว่า6 โมงไม่จะออกเราจะได้มาถ่ายกันว่าร่มจะปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวจะคุยกันนะครับผมครับบรรยากาศตอนเช้ากำลังคึกคักอยู่นะครับก็จะเดินเข้าไปรอถ่ายรถไฟที่มีการตลาดติดต่อนะครับร้านนี้รถไฟที่จะมาเดินกลางรางรถไฟนะครับ
อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอดูได้ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วผมจะไปหาที่นอนใส่บาตรดีกว่าเดินออกไปสุดทางรถไฟครับทางช่องออกไปนะครับลองใส่บาตรที่ท่านปลาด้วยนี่ตื่นเช้าแล้วครับเพราะว่าตื่นมาต้องตื่นมีทักษะนะครับ
เดี๋ยวที่ตลาดลพบุ